แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือชาวจังหวัดนนทบุรีไม่รู้ว่าเช้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแจ้งข่าวบอกกล่าวเรากันหน่อยเพราะเมื่อวานนี้พายุฝนพัดกระหน่ำครับปรากฏว่ามีเสาไฟฟ้าล้ม15ต้นอันนี้คือเฉพาะที่จุดหน้าวัดแคนอกซอยนนทบุรี23นะครับในตำบลบางกระสอคืออยู่ตัวเมืองคุณผู้ชมดูจากภาพสิฮะเวลาล้มต้นหนึ่งไม่ต้องห่วงมันจะดึงลังต่อๆกัน15ต้นเรียงกันไปเลยฮะคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นคือสักประมาณ5โมงเย็นระยะทางที่มันล้มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2กิโลเมตรรวมทั้งหมด15ต้นแน่นอนสภาพแบบนี้กีดขวางการจราจรแล้วก็ทำให้ไฟดับตลอดทั้งบริเวณนะครับเห็นว่าใช้เวลากู้ไฟตั้ง12ชั่วโมงนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าตี5ที่ผ่านมาเนี่ยไฟต้องใช้ได้แล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ไฟมาหรือยังแจ้งข่าวบอกข่าวกันเข้ามาหน่อยนะคะคืนนี้เฉพาะจุดแรกก็คือที่วัดแคนอกจริงๆมีอีก2จุดนะครับก็คือที่ตำบลไซม้าแล้วก็หมู่บ้านมณียาเพอร์เฟกต์เพลส2จุดนี้เสาไฟล้มรวมกัน11ต้นน่ะการไฟฟ้านครหลวงเขตบางใหญ่เมื่อวานระดมทีมไปที่เดียวเนี่ยครับนนทบุรีจังหวัดเดียว3จุดนะครับ4 ทุ่มที่ผ่านมานักข่าวของเราลองไปดูจุดนี้ตามที่พี่ไก่เล่าไปเนี่ยค่ะปรากฏว่า4 ทุ่มก็ยังต้องปิดการจราจรนะคะฝั่งมุ่งหน้ากระทรวงพาณิชย์ผู้อำนวยการการไฟฟ้านครหลวงเขตนนทบุรีต้องมาลงพื้นที่ด้วยตัวเองค่ะสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตัดต้นไม้ที่ขวางเส้นทางการจราจรแล้วก็ต้องถอนเสาไฟเก่าแล้วก็ปักเสาไฟใหม่ลงไปในอำเภอก็ไปลงพื้นที่ด้วยเนี่ยนะคะนี่4 ทุ่มที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ยังทำงานกันอยู่เลยแต่อย่างที่บอกเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเคลียร์ได้น่าจะจ่ายไฟได้ตี5เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่บอกหน่อยตี5ที่ผ่านมาไฟมาหรือยังนะคะใช่แถวนั้นมีอยู่โรงเรียนหนึ่งด้วยนะฝ้าเพดานก็ถล่มลงมานะครับที่วัดแดงธรรมชาติโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บพอดีเมื่อวานวันอาทิตย์ไม่มีนักเรียนไปเรียนคือนนทบุรีเนี่ยเมื่อวานเรียกว่าโดนกระหน่ำเลยล่ะค่ะอีกจุดหนึ่งเห็นว่าริมถนนราชพฤกษ์ช่วงปักเกร็ดก็มีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่พังลงมา4ป้ายนี่ค่ะป้ายใหญ่ๆนะพี่ไก่เมื่อวานโดนหนักจริงๆเรื่องเสาไฟที่โค่นลงมา15ต้นเนี่ยเคราะห์ดีมากนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตมีเฉพาะรถคันนี้รถ2แถวแล้วก็มีรถแท็กซี่ที่ลักษณะคือถูกสายไฟพาดลงมาบนหลังคาลองไปฟังเสียงคนขับรถ2แถวเล่าเหตุการณ์กันดูหน่อยนะคะขับมาเรื่อยๆนี่ยังไม่เกิดเหตุแค่มาเกิดเหตุช่วงไม่กี่วินาทีที่ลมมันมาแล้วก็โค่นเสาไฟฟ้าโค่นมาโชคอย่างดีที่ว่าถ้าพี่มาเร็วอีกหน่อยจะโดนหนักกว่านี้นะใช่ผมมาไม่ได้มาเร็วมากเพราะผมกลัวแผ่นป้ายเพราะแผ่นป้ายมันปาดหน้าไปแล้วใช่ปิวไปแล้วเสร็จก็คือขวาอย่างเดียวผมวิ่งขวามาอย่างเดียวเพราะมันมีผู้โดยสารจริงๆผมจะไม่มาแล้วแต่คือมันมีผู้โดยสารอยู่บนรถผมก็เลยต้องจำใจมาครับมีใครได้รับบาดเจ็บไหมไม่มีครับก็คือออกมากันได้ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้างครับก็กลัวผู้โดยสารด้านหลังได้รับอันตรายเพราะผมกลัวไฟฟ้าช็อตผู้โดยสารนี่ที่นนทบุรีนะคะ